วันนี้เราก็จะสวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมของเด็กน้อยกันนะคะแล้วก็จะกดไปที่ธนบัตรแล้วก็มาหยอดตรงนี้ว่าเราจะได้อะไรกันนั่นเองได้ตัวอะไรมาดูกันหมุนอยู่อุ้ยได้แอนนาว้าวได้แอนนานะคะโอ้ได้แอนนาแต่ก็ดีนะได้แอนนาว้าวแอนนาหย่ำเฮ้ยน้องหมูต่อไปเราก็จะเล่นอีกนะคะว่าจะได้ลูกหมูแม่หมูตัวอะไรนะคะเราว่าได้ตัวอะไรดูกันโอ้ได้สโนไวท์อะได้สโนไวท์แต่ก็ดีนะเป็นเจ้าหญิงผมไม่ได้เป็นผู้ชายก็งับกินเปิดได้ตัวนี้น่ารักต่อไปเราก็จะเล่นอีกนะว่าจะได้ตัวอะไรได้แอนนาตัวซ้ำอีกแล้วอ่ะอยากได้แอนนาบ้างอ่ะไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะแอนนากดรับกินงับโอ้โหได้ตัวของผู้ชายอีกปล่อยช่างเถอะได้ตัวของผู้ชายก็ไม่เป็นไรเล่นอีขอให้นะคะเพราะมันมีโฆษณาดูกันว่าเราจะได้ไหมโอ้ยได้เจ้าหญิงโซเฟียใช่โซเฟียหรือเปล่าก็ไม่รู้นะถ้าเกิดผิดก็ขออภัยด้วยนะคะกดกินงับแกะต้องหากินงับเปิดได้มิกกี้เมาส์ผู้หญิงเราจะเล่นถึงตอน3 ทุ่มได้สไปเดอร์แมนถึง3:30นะคะแล้วเราก็จะเลิกเล่นว้าวได้สไปเดอร์แมนเรามาแกะเปลือกกันเลยแล้วก็ค่อยกินงับเปลือกมาได้ผลไม้องุ่นแต่ไม่รู้นะคะว่าการ์ตูนอะไรแล้วก็จะเล่นอีกรอบได้อะไรนะได้ของใครแล้วกัปตันเหรอไม่ใช่กัปตันอ่ะเรามาแกะกันว่าจะได้ตัวอะไรแกะเก็บแล้วก็1 2 3ได้เจ้าหญิงขอให้ได้เอลซ่านะขอให้ได้เอลซ่าได้เจ้าหญิงคนนี้แต่ก็น่ารักนะมาแกะกันว่าเราจะได้อะไรได้อันนี้เหรออีกคลิปอะไรนะได้โซเฟียอีกแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรได้ตัวซ้ำ29แล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็จะรีบเล่นแล้วได้ตัวอะไรเนี่ยอดทนไว้ถ้าเกิด30เราก็จะเลิกแล้วนะคะแอนนาอีกแล้วงั้นไม่เป็นไร30ก็ได้เอาไงก็ได้จนกว่าเราจะเบื่อนะคะเนี่ยเปิดกันนะได้เจ้าชายไม่ใช่เจ้าชายละคุณลุงบ้าจะบ้าได้อะไรลุ้นผลออกมาเอลซ่าดาวตั้งนานแล้วกว่าจะได้เอลซ่าน่าขอให้ได้ตัวดีๆนะพี่เอลซ่าแก
เจ้าชาย เจ้าชายบ้าอะไรล่ะ นั่นมันเจ้าเล่นสเก็ตน่ะ ได้อะไรอ่ะลุ้นโอ้โห ได้ยักษ์เขียวแต่ไม่เป็นไรนะ ได้ตัวซ้ำก็ไม่เป็นไรนะ แกะออก ก็เปิด แล้วก็กิน แล้ว1 2 3อุ๊ย ได้ผลนี่ ไปอีกว่าเราจะได้อะไร อยากได้มินเนี่ยนอ่ะ ขอได้มินเนี่ยนได้ไหมเอานะลุ้นเอาได้ตัวเดิมนะ แต่ก็ไม่เป็นไรตุ้มเก็บเร็วรีบแกะว้าว ได้ตัวนี้ อุ้ย ได้เจ้าหญิงคนนี้ ว้าว มาดูกันกินงับอุ๊ย ได้เจ้าหญิงตัวดำครั้งนี้ แล้วก็จะขอให้ได้ตัวดีๆหน่อยนะโอ้ยาเขียวแล้วเหรอ แกะเร็วแกะเปิดอุ้ยเอาดีๆเร็วได้อะไรลุ้นเร็วว้าว ได้สไปเดอร์แมนนะคะดูกันว่าเราจะได้ตัวการ์ตูนอุ้ยน้องหมาน่ารักอ่ะแล้วก็เอาอีกครั้งเอาขอโทษด้วยนะเครื่องกระตุกได้อะไรมาลุ้นเร็วอุ้ยได้ตัวนี้รอก่อนฉิบกินงับเปิดว้าวได้เจ้าหญิงสโนไว้ครั้งนี้ขอให้ได้ตัวดีๆนะลุ้นว้าวได้เจ้าหญิงตัวนี้อีกแล้วอ่ะ เปิดเลยแกะกินเปิดว้าวได้น้องช้างจัมโบ้ชอบกินปีโป้ไม่ใช่ละช้างอะไรชอบกินปีโป้ช้างกินกล้วยต่างหากแล้วก็อ้อยแล้วได้ตัวอะไรอุ๊ยได้โซเฟียยังไม่ได้มินเนี่ยนเลยเรามาดูกันว่าจะได้อะไรแกะกินเปิดอุ๊ยได้สิงโตอีกครั้งหนึ่งว่าจะได้อะไรเร็วได้อะไรอุ๊ยมินเนี่ยนว้าวมินเนี่ยนมาแกะมินเนี่ยนกันว่าเราจะได้อะไรจากตัวมินเนี่ยนแกะเปิดอุ๊ยได้ลูกหมูอย่างแล้วอ่ะลองอีกครั้งสุดท้ายโอ้ไม่จะมีตัวนี้แล้วยังไงวันนี้น้องดาเขาไม่รอดหรอกน้องดาต้องชดใช้ อุ๊ยได้เจ้าหญิงอะไรนี่สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย